ลูกกลมๆที่อยู่ตรงหน้านี้ครับขนาดของมันเนี่ยเล็กกว่าส้มโอเล็กน้อยคนอีสานเรียกมันว่าหม่ำครับจริงๆทุกคนก็เรียกมันว่าหม่ำนี่แหละส่วนเส้นยาวๆนี้เหมือนไส้กรอกอันนี้ก็หม่ำเหมือนกันเฮ้ยแล้วมันต่างกันยังไงครับหรือว่าแท้จริงแล้วมันต่างกันแค่เปลือกนอกแต่เนื้อในมันเหมือนกันเจ้าสิ่งนี้คือประจักษ์พยานของตำนานรักในป่าลึกบนภูเขาสำหรับชาวบ้านในท้องถิ่นครับมันคือเครื่องบ่งชี้ภูมิปัญญาการถนอมอาหารชั้นครูที่ส่งต่อกันมาเนิ่นนานครับและสำหรับนักชิมนักกินครับมันคือสุดยอดวัตถุดิบที่เจอเมื่อไหร่หาเรื่องอยากซื้อกลับบ้านไปกินครับแต่ไม่ว่ารูปร่างมันจะเป็นแบบไหนสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในคือกลไกทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งครับผู้คนกำลังใช้งานแลคติกแอซิดแบคทีเรียเปลี่ยนให้เนื้อดิบเหล่านี้ในก้อนกลมๆเนี่ยให้กลายเป็นความอร่อยที่ปลอดภัยและก็มีเสน่ห์จากการหมักดองครับวันนี้เราจะไปผ่าพิสูจน์ความลับของมันกันของหม่ำมีคนเคยเปรียบเปรยว่าอาหารหมักดองคือการต่อสู้กับการเวลาแต่สำหรับตำนานของหม่ำเนี่ยมันคือการต่อสู้เพื่อความรักครับเรื่องเล่าขานของนายพรานหนุ่มผู้ดันด้นเข้าป่าลึกบนเทือกเขาภูเขียวเมื่อเขาล่าสัตว์ใหญ่ได้ครับแต่หนทางกลับบ้านยังอีกยาวไกลด้วยความที่คิดถึงคนรักและก็ครอบครัวครับเขาจึงนำเนื้อและก็เครื่องในเนี่ยมาสับผสมเกลือยัดใส่ลงไปในกระเพาะของสัตว์ที่ล่ามาได้ตอนนั้นเป็นเหมือนกับถุงเสบียงอาหารกว่าจะเดินทางกลับมาถึงบ้านครับเกลือแล้วก็เวลาได้เปลี่ยนให้เนื้อดิบเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นเนื้อหมักรสเปรี้ยวจากถุงเสบียงประทังชีพกลายเป็นของฝากรสเลิศและนี่คือจุดกำเนิดของหม่ำตำนานรักหนึ่งในสุดยอดวัตถุดิบหมักดองของภาคอีสานครับเรื่องที่เล่าไปแต่เมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดว่าลองเซิร์ช Google คำว่าหม่ำตำนานรักครับหรือว่าถามคนท้องถิ่นเนี่ยก็จะได้มีโอกาสอ่านหรือว่าฟังอีกหลายเวอร์ชันเลยมันจะแบบแตกต่างกันนิดหน่อยแล้วแต่คนเล่าเอาง่ายๆคือตำนานกำเนิดของหมักดองที่น่ารักและมีเสน่ห์ของคนแถวนี้นี่เองครับคนแถวนี้คือใครคนแถวนี้คือคนภูเขียวชัยภูมิภาคอีสานของประเทศไทยตำนานหม่ำสมัยก่อนมันมีในพานไปล่าสัตว์ในป่าใช่ไหมก็ล่าสัตว์เอาไทยหรือล้าวเนี่ยสมัยก่อนน่ะบ่มีตู้เย็นเวลาได้สัตว์เนื้อสัตว์มาน่ะมันได้ปริมาณหลายผู้ผัวขึ้นฮอดเมียปะเนี่ยคิดถึงเมียเพราะว่ารักเมียอยากให้เมียได้กินด้วยเสียวเส้หยังไว้มันจังเสียนขนมได้โดนเพิ่นวาจังซี่ก็เลยคิดกันคนกว่าไปหลายๆคนก็เลยว่าอย่างนั้นเรามาทำหม่ำพากันพวกเกลือพวกข้าวกระเทียมแบบไปน้ำแล้วก็เวลาล่าสัตว์ได้คือเอาเนื้อสัตว์อ่ะมาสับแล้วก็คุกแล้วเขาก็เอากระเพาะใส่ของพวกสัตว์น่ะมาล้างแล้วก็ยัดมักเข็มใส่กระบอกไม้ไผ่นี่แต่ก่อนนี้น่ะเอามาบ้านปรากฏว่าเอามากินแล้วอ่ะมันแซ่บเป็นขนมเนาะเฮาก็ใส่เกียร์ใส่หยังเฮามักไว้มันก็สิบ่เสียมันก็ยามเฮาอยากเฮาก็จะค่อยจุกออกมาปิ้งมาเฮ็ดให้มันสุกมันก็เป็นตำนานหม่ำมากของทุ่งภูเขามันสิมีในพานมาต่างหากตำนานหม่ำคือความรักผัวกับเมียที่ว่าเพิ่นฮักกันเพิ่นขึ้นฮอดกันเฮ็ดจังไดเมียสิได้กินน้ำปกติก็ไปแล้วพ่อบ้านนั่นว่ะลูกกับเมียอยู่บ้านเฮ็ดจังไดสิเก็บเนื้อได้โดนเมียนแม้ว่าตำนานการได้หม่ำมันจะดูสมบุกสมบันนะครับแต่ตัดภาพมาที่ปัจจุบันบ้านหลังนี้ครับบ้านของแม่คำตันได้มีการทำหม่ำที่ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แล้ววันนี้เราอยู่กับคุณพี่ทั้งสองท่านนี้ครับผู้สืบทอดการทำหม่ำของฝากที่ราคาแพงนะถ้ามาชัยภูมิก็คือต้องราคาสูงนะกินหม่ำอย่างปีใหม่สงกรานต์เทศกาลปีใหม่สงกรานต์นี่โอ้โหคนนี่จะแน่นอย่างเงี้ยเห็นวันนี้ไหมก็มีคนตลอดแต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี่โอ้ต้องแน่นต้องโทรมาสั่งไว้เต็มนะไม่แห้งเลยแหละไม่มีที่จะแห้งเลยแหละ
สืบทอดกันแบบเป็นรูปธรรมครับเพราะว่ายังทำกันอยู่ไงกับหม่ำของแม่คำตันในเวอร์ชั่นที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อนรอให้เราเนี่ยไปเข้าใจวิธีทำกระบวนการเกิดหม่ำไปพร้อมกันครับ เมืองที่หม่ำเลยแหละ ขึ้นชื่อ เมื่อก่อน เป็นอาหาร เมื่อก่อน ขึ้นชื่อ จังหวัดชัยภูมิยอดขายของโอท็อปนะที่โอท็อปที่เขานั่นมาเมื่อก่อนเป็นผ้าไหมก็คือผ้าไหมนี่ อ่า บ้านเข้าที่แถวที่ชัยภูมินี่ก็มีแถวภูเขียวนี่ก็มีเขาทำผ้าไหมขายกัน หลังๆมาหม่ำยอดขายดี บางปีแซงกันนะเพราะช่องสามหมอเนี่ยโอ้เยอะ เหมือนเป็นอาหารเด่นประ เป็นอาหาร จำจัง เด่น หวัด ประจำ ชั จั ย งหวัดไป ภู เลย มิเราอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เป็นหม่ำเป็นอาหารเด่นของจังหวัดเลย คือลืมภาพการนั่งสับบนเขียงไม้ในที่โล่งกลางแจ้งกันไปได้เลย เพราะนี่คือห้องทำหม่ำครับที่เป็นห้องแอร์สะอาดแล้วมาเจาะลึกกระบวนการทำหม่ำกันดีกว่าเราก้าวเข้ามาในห้องผลิตที่ถูกควบคุมอุณหภูมิและความสะอาดเป็นอย่างดีครับมีระบบระบายอากาศมีเครื่องจักรทุ่นแรงครับมีกฎในเรื่องของความสะอาดเพื่อให้มั่นใจว่าหม่ำทุกชิ้นเนี่ยมันปลอดภัยคืออาจจะไม่ได้แบบปลอดภัยถึงขนาดโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ได้ ISO รับรองอะไรแบบนั้นอะแต่ก็มากพอที่เห็นแล้วอุ่นใจจะบริโภคแล้วก็ลบคำว่ากระบวนการผลิตของหมักดองเนี่ยมักจะไม่สะอาดเนี่ยลบไปเลย ใช่ อ่า คือ ทั่วไป ในความคิดก็บอกว่านั่งสับอยู่หลังร้านนั่งอยู่บ้านหรืออะไรใช่ไหมแต่ทีนี้ไม่ใช่แล้วคือบางคนมาซื้อนะบางคนเดินเข้ามาซื้อแล้วเขาเข้าห้องน้ำเขาไปเดินโอ้โหห้องทำหม่ำขนาดนี้เลยนี่ไงเขาคิดว่าเรานั่งสับอยู่หลังบ้าน เราจะเห็นได้ว่าการที่ผู้คนในท้องถิ่นเนี่ยปรับเปลี่ยนสุขอนามัยในการผลิตแบบนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนคำว่าตำนานรักได้ดีกว่าเรื่องเล่าตอนต้นซะอีกครับมันคือความรักที่คนทำมีต่อคนกินผ่านการรักษาความสะอาดนั่นเองซึ่งก่อนไปทำขอเบรกสักนิดหนึ่งฮะหลายคนอาจจะยังสงสัยว่าเฮ้ยแล้วหม่ำกับไส้กรอกอีสานน่ะมันต่างกันตรงไหนในเมื่อหน้าตามันคล้ายกันมากครับแล้ววัตถุดิบหลักก็เป็นเนื้อสัตว์เหมือนกัน หม่ำจะไม่มีมันเป็นเนื้อก้อนเนื้อแดงผสมตับบางที่ก็มีม้ามมีข้าวคั่วแต่อย่างที่ของเราก็คือมีเฉพาะ เนื้อแดง สับ ตับ แล้วก็มีเครื่องปรุงก็คือเกลือกระเทียมแค่นั้น แต่ไส้กรอกอีสานก็จะเป็นหมูติดมัน จะเป็นติดมันแล้วก็จะเครื่องปรุงอยู่คนละอย่างกัน ไส้กรอกก็จะเป็นเพิ่มซอสใส่พริกไทยอะไรอย่างเงี้ย พริกไทซีอิ๊วขาวไปอย่างนี้จะคนละแบบกัน คือถ้าเป็นไส้กรอกอีสานครับอธิบายอย่างนี้หัวใจมันคือมันหมูผสมกับข้าวสวยคือมีเนื้อด้วยแล้วก็วุ้นเส้นครับเวลาย่างไขมันจะแบบละลายเยิ้มๆทำให้รสสัมผัสมันฉ่ำหน้าที่ของมันเนี่ยคือเรากินเหมือนเป็นสแน็คเป็นของกินเล่นครับแต่สำหรับหม่ำเนี่ยนี่คือเรื่องของเนื้อเน้นๆครับคือส่วนผสมหลักของหม่ำคือจะเป็นเนื้อวัวก็ได้หรือเนื้อหมูก็ได้แต่จะเป็นส่วนที่ลีนคำว่าส่วนที่ลีนก็คือไม่ติดมันเยอะน้อยมากๆครับและทีเด็ดคือตับใช่ใส่บางที่ ร้านใส่ม้าม บางที่ใส่ม้ามพี่ก็เห็นบางที่เขาใส่หัวใจอันไหนที่สามารถที่ทานได้คือมันไม่ได้ตายตัวอย่างวันนี้ที่เรามาดูคือเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่มีผสมข้าวอะไม่ได้ผสมข้าวเหมือนกับไส้กรอกอีสานครับแล้วรสชาติก็จะไปอีกทางหนึ่งตรงหน้าเนี่ยคือวัตถุดิบที่ถูกจัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบเรามาลองไล่เรียงดูกันทีละอย่างครับว่าองค์ประกอบความอร่อยของหม่ำมีอะไรบ้างในลูกเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไง 1. เนื้อหมูสันนอกสังเกตนะครับว่าเป็นเนื้อแดงล้วนนะฮะมันติดขอบแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองตัดแต่งจนแบบว่าเน้นโปรตีน2นี่คือมีตับหมูสดๆอันนี้คือแหล่งอาหารชั้นดีของจุลินทรีย์เลยในการที่มันจะช่วยให้เกิดกระบวนการหมักขึ้นมานะฮะ3คือกระเทียมกลีบใหญ่4กับ5เรามีเกลือแล้วก็ผงชูรสครับสุดท้ายก็คือภาชนะที่บรรจุที่มีความเป็นธรรมชาติก็คือไส้หมูหรือว่ากระเพาะหมูสังเกตครับการหมักดองครั้งนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยทั้งที่น้ำตาลเนี่ยเป็นอาหารหลักของแบคทีเรียดีเราไปดูกันว่าเพราะอะไรครับค่อยๆไปกันขั้นตอนแรกในการทำหม่ำครับเปลี่ยนสถานะทางกายภาพของมันเนื้อหมูและตับถูกป้อนเข้าเครื่องบดพร้อมกันรอไว้ตามด้วยกระเทียมครับเราจบกระบวนการของเครื่องไกรเดอร์หรือว่าเครื่องบดไปแล้วนะครับต่อมาคือเข้าสู่มิกเซอร์ครับก็คือเครื่องผสมนั่นเองใส่เกลือแล้วก็ผงชูรสตามลงไป
การใช้เครื่องจักรตรงนี้ครับในการช่วยผสมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทุ่นแรงอย่างเดียว แต่เพื่อความเป็นเนื้อเดียวกันครับคืออยากให้เกลือทุกเม็ดเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยกระจายให้ทั่วที่สุด เพราะเกลือคือผู้เล่นหลักสำคัญครับในการเกิดการหมักดองที่ดี เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งคราวนี้เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีจนเป็นเนื้อเนียนแล้วครับก็มาถึงสเตชันถัดมาครับก็คือเครื่องยัดไส้เขาจะใช้แรงดันครับดันส่วนผสมเข้าไปในท่อที่สวมไว้สวมไส้รอเอาไว้ตรงนี้แหละคือทางแยกของหม่ำครับที่เราจะเรียกมัน2แบบคือถ้าปลายท่อที่เรายัดไส้เข้าไปเนี่ยเป็นไอ้กลมๆแบบนี้คือกระเพาะหมูเราเรียกเขาว่าหม่ำพกแต่ถ้าเกิดว่าปลายท่อคือไอ้ไส้หมูยาวๆนี่ครับเส้นบางๆเนี่ยเราจะได้หม่ำสายครับเป็นหม่ำเป็นเส้นๆเป็นสายนั่นแหละใช้คำว่าแตกต่างกันแค่เสื้อผ้าอะแค่ภายนอกแต่ข้างในก็คือส่วนผสมเดียวกันเป็นหม่ำเหมือนกันจากนั้นครับจะเข้าสู่กระบวนการชั่งน้ำหนักสำหรับหม่ำพกก็จะชั่งทีละลูกครับขาดก็เติมเกินก็ตัดออกเพื่อให้ทุกลูกเนี่ยมีน้ำหนักมาตรฐานเท่ากันส่วนหม่ำสายก็ใช้วิธีรัดเอาเชือกมัดแบ่งเป็นข้อๆครับชั่งน้ำหนักทุกข้อเนี่ยต้องแน่นนะเพื่อให้ลดช่องว่างอากาศภายในให้มันน้อยที่สุดและขั้นตอนนี้ครับอยากให้ดูชัดๆเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญที่ผ่านไปไวมากคือการใช้ไม้จิ้มฟันปลายแหลมจิ้มเข้าไปในผิวหม่ำครับจึกอันนี้ไม่ได้จิ้มเล่นเอาบันเทิงนะครับแต่เป็นจุดสำคัญเลยทีเดียวรูเล็กๆเหล่านี้คือทางระบายอากาศครับคือ1โอเคมันคือการไล่ออกซิเจนที่ขังอยู่ข้างในที่มันพองๆออกไปก่อนแต่มันถ้าเกิดรูให้มันมีการถ่ายเทอากาศได้เพื่อสร้างสภาวะที่เรียกว่าไมโครแอโรฟิลิกครับหรือสภาวะที่มีอากาศน้อยมากๆซึ่งตรงนี้เป็นสวรรค์ของแบคทีเรียฝ่ายดีหรือว่า LAB lactic acid bacteria เนี่ยที่เราจะขยายความให้ฟังกันต่อไปนี่แหละคือตัวสร้างความเปรี้ยวครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการควบคุมการหมักดองที่ดีครับเมื่อได้ผลิตภัณฑ์แล้วเขาก็จะเอาไปแขวนครับแขวนเรียงรายกันบนราวเหล็กในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกในอุณหภูมิห้องปกตินะครับคราวนี้ไม่ใช่ห้องแอร์และไม่ใช่การตากแดดครับอยู่ในร่มอยู่กลางบ้านครับสังเกตว่าข้างล่างก็จะมีการวางแผ่นพลาสติกลงมาเพราะว่าในตลอดระยะเวลาของการตากหม่ำเอาไว้เนี่ยก่อนที่จะกินได้เนี่ยก็จะมีน้ำหยดลงมาเป็นน้ำที่มาจากเซลล์ของเนื้อหมูครับที่ถูกเกลือเนี่ยดึงออกมาซึ่งจริงๆแล้วผ่านไปวันเดียวก็กินได้เลยครับเป็นการหมักดองที่ใช้เวลาไม่นานครับแต่ยิ่งผ่านไปนานมันก็จะเปรี้ยวขึ้นเรื่อยๆครับจนถึงจุดที่มันแห้งมากๆ3วัน5วันจริงๆไม่อยากให้เกินนี้แล้วฮะสามารถเอาไปกินได้เลยแต่ว่าการกินดิบไม่แนะนำนะครับแนะนำให้ไปปรุงสุกเป็นเมนูที่แสนน่ากินถ้าเกิดว่าคนที่กินทั้ง2อย่างเป็นประจำเนี่ยก็คือจะแยกออกเลยแบบปิดตากินแล้วรู้เลยอันนี้หม่ำอันนี้ไส้กรอกอีสานที่สำคัญหม่ำไม่ได้เป็นแค่ของกินเล่นนะครับแต่มันคือวัตถุดิบชั้นดีที่คนอีสานเอาไปต่อยอดทำกับข้าวจริงๆคนทุกภาคได้หมดทำกับข้าวได้สารพัดครับมันคือโปรตีนจะทำเป็นกับเพราทำหลนทำยำได้หมดเลยศักดิ์ศรีของความเป็นหม่ำสำหรับผมแล้วเปรียบเทียบได้กับเนื้อ dry age แห่งภาคอีสานฮะสามารถเป็นเมนคอร์สบนโต๊ะอาหารหรือว่ามื้อหลักบนโต๊ะอาหารได้สบายๆเลยไม่ใช่แค่ของกินเล่นแต่กินเล่นก็ได้ไม่เป็นไรเหมือนกันเราจะทำ3เมนูนะครับวันนี้เมนูแรกจะเป็นกะเพราเนื้อง่ายๆเลยอันนี้เอาแบบง่ายเลยกะเพราหม่ำก็คือใช้เนื้อจากหม่ำนะครับใช้จากหม่ำพกเนี่ยตักออกมาเราไม่ได้กินไอ้ตรงไอ้กระเพาะหมูเนี่ยไม่ได้กินนะเอาเนื้อข้างในครับโดยใช้เนื้อหม่ำเราเริ่มกันเลยไหมกะเพรานี่มันไม่ต้องมีเครื่องปรุงอะไรมากมายเลยนะเพราะว่าหม่ำมันมีรสชาติอยู่แล้วมันมีรสชาติของเนื้อที่เราหมักมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมากมายเทียมไปนะเป็นเมนูง่ายๆนะครับสามารถที่ทำกันง่ายๆเลยหม่ำนี่เป็นหม่ำแดดเดียวฮะที่เราแกะเอาเฉพาะเนื้อข้างในทอดกับผัดกระเทียมพริกให้หอม
แล้วก็ใส่หม่ำลงไปเลยฮะก็คือเราไม่ต้องไปใส่อะไรอีกมากมายเลยครับไม่ต้องไปใส่ซีอิ๊วขาวไม่ต้องไปใส่มันจะไม่เหมือนกับที่กะเพราที่เขาทำธรรมดากันเพราะนั้นเขาจะใส่ซอสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยใช่ไหมฮะแต่อันนี้ก็คือมันจะมีความเปรี้ยวของหม่ำด้วยนิดนึงแล้วแค่กลิ่นเฉพาะตัวของหม่ำจะออกมาพอสุกแล้วเราถึงจะใส่กะเพราเข้าไปอีกรอบนึงเรียบร้อยครับพอดีมากเลยแล้วก็โรยด้วยกะเพรานะครับโอเคแล้วครับสีสันดัดเนื้อแห้งๆกะเพราแห้งๆเสร็จเรียบร้อยนะครับเมนูแรกกระเพราเนื้อหม่ำก็จะได้เป็นผัดกะเพราหม่ำเป็นกะเพราที่มีรสเปรี้ยวเมนูที่ 2 ก็คือหลนเป็นหลนกับหม่ำหมู หลนหม่ำครับคือใช้ความนัวของกะทิเข้าไปอบอุ้มความเปรี้ยวของเนื้อหมักอีกทีหนึ่ง ขั้นแรกก็คือ เติมกะทิ ใส่กะทินะฮะใส่กะทิเข้าไปก่อนตามด้วยเนื้อลงหมูลงมานะครับแต่เมนูนี้เครื่องปรุงจะเยอะหน่อยฮะสามารถที่จะเปรี้ยวเค็มมันเติมแต่งได้ครับผมว่าจะเอาแบบไหนได้เพราะตัวนี้มันมีน้ำกะทิเข้ามาด้วยแล้วปรุงรสชาติที่เราชอบได้นะครับแต่พูดถึงถ้าเป็นคนอีสานเขาก็ทานกันแบบง่ายๆเลยไปปิ้งไปย่างไปมันกับข้าวเหนียว อันนี้น้ำปลานะคะ ปลา นี่น้ำมะขามเปียกค่ะ มะขามเปียกนี่ครับน้ำมะขามเปียกเราต้องดูนะครับว่าหม่ำเรา เปรี้ยวไหม เปรี้ยว ใช่ เปรี้ยวเยอะข ค่ะ นาดไหนไม่ใช่ไหมพอหม่ำเปรี้ยวเยอะแล้วใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปอีกจะเปรี้ยวเยอะไป อันนี้น้ำตาลมะพร้าวค่ะหอมซอยแล้วก็พริกซอย และ นะ พริ คะ กสดนะครับ ตะไคร้กับใบมะกรูดซอยนะคะ ก็จะกลายเป็นรสชาตินุ่มนวลละมุนลิ้นที่มีการตัดรสเปรี้ยวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็สุดท้ายอันนี้อยากให้ทุกคนได้กินเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีหม่ำทอด เป็นเมนูออริจินอลก็คือหม่ำทอดนี่เป็นเนื้อวัวนะครับ หั่นลงกระทะทอดนะกลิ่นกระเทียมแล้วก็ตับจะหอมฟุ้งขึ้นมาทันทีครับแต่จะไม่แรงมันจะเป็นกลิ่นของการหมักดองนั่นแหละในความเปรี้ยวที่เป็นเปรี้ยวหอมอ่ะไม่ใช่เปรี้ยวเหม็นอ่ะนึกถึงตอนเรากินพวกแบบแหนมทอด แต่ว่าลีนมันแทบจะไม่มีครับกินกับผักแหนมนี่แหละรสชาติแห่งภูมิปัญญา หม่ำเนี่ยอย่างร้านพ่อแม่ก็คือต้องมีออย ต้องมีออยครับ ต้องขอออยห้องผลิตห้องอะไรก็คือต้องได้คุณภาพมาตรฐาน ขายทุกคนจะขึ้นโครงขึ้นเครื่องได้ไปส่ง มันก็ ได้ เป็นมาตรฐานอีกอย่างหนึ่งที่มีออย เมื่อก่อน เนาะ ก็คือเราขายหม่ำถุงยางมัดๆไปไหนก็ขึ้นรถเนี่ยเขาไม่อยากให้ขึ้นเลยเมื่อก่อนนอกจากว่าแพ็คสุญญากาศให้บ้านคือโอเคแล้วเดี๋ยวนี้ เหมือนว่าเราใส่ใจลูกค้าด้วยเนาะเราก็ทำสิ่งดีๆ ให้ลูกค้าที่เอาไปทานคือเหมือนเรา เมื่อก่อนเครื่อง ทำทานกัน เมื่อก่อน ยู่ เครื่องแพ็คสุญญากาศสมัยก่อนมันแพงเนาะ60,000 70,000ไม่มีร้านไหนนะชัยภูมิยังมีนะพี่ลงทุนซื้อเครื่องแรกเลยนะเอามาซีนใช่มาซีนสุญญากาศบางที่เขาซื้อตามหมู่บ้านมาตามตลาดนัดมาเขาจะส่งไปให้ลูกให้อะไรเขาก็ไม่มีที่ซีนเขาก็มาให้เราซีนให้เราก็รับซีนให้เขาไปเราไม่ได้เพราะว่าช่วยกันไป ถ้าเกิดว่าเราทิ้งเนื้อสัตว์เอาไว้ในอุณหภูมิปกติเกิน 4-5 ชั่วโมง เนื้อก็เปลี่ยนสภาพจนไม่สามารถจะกินได้แล้วครับแต่สิ่งที่ทำให้หม่ำเนี่ยมันยังคงกินได้ครับก็คือสงครามและการกีดกันครับสงครามเนี่ยหมายถึงสงครามสมรภูมิรบระหว่างจุลินทรีย์ที่เป็นจุลินทรีย์ดีแลคติกแอซิดแบคทีเรียครับกับเชื้อโรคจุลินทรีย์คู่หรือเปล่าส่วนการกีดกันที่พูดถึงนี้ก็คือกลยุทธ์ Hurdle Technology ครับหรือว่าสร้างด่านกีดขวางเพื่อสกัดเชื้อร้าย
ปูทางให้เชื้อดีเป็นผู้ชนะนั่นเอง ผู้เล่นคนแรกครับ เจ้าประจำเกลือ ใช้อาวุธที่เรียกว่าออสโมซิสกระชากน้ำออกจากเซลล์ของแบคทีเรียก่อโรคทำให้ค่า water activity ลดต่ำลงจนเชื้อร้ายแห้งตายครับ โชคดีที่ว่าเชื้อดีของเราเนี่ยมีคุณสมบัติในการทนเค็มได้สบายครับ ต่อมาด่านที่ 2 ครับ ผู้เล่นคนที่ 2 ก็คือกระเทียมเป็นผู้เล่นใหม่ครับ เมื่อกระเทียมถูกบดให้แตกครับ จะเกิดสารอะลิซินระเบิดออกมาทำหน้าที่เหมือนเป็นยาปฏิชีวนะธรรมชาติครับ ช่วยยับยั้งเชื้อราและแบคทีเรียไม่อยู่ซ้ำไปอีกแรงหนึ่งทั้งเกลือและกระเทียมช่วยกันครับ ทีนี้เกิดคำถามที่ว่าเขาบอกว่าแลคติกแอซิดแบคทีเรียเนี่ยหรือแบคทีเรียดีมันต้องการน้ำตาลในการที่จะเป็นอาหารในการเติบโต และก็สร้างรสชาติเปรี้ยวใช่ไหมครับแต่ว่าในที่นี้ไม่มีการใส่น้ำตาลเกิดขึ้นเลย ไม่ใส่แม้แต่แป้งซึ่งในแป้งก็มีน้ำตาลใช่ไหมแล้วคำถามก็คือเอาพลังงานจากไหนแบคทีเรียพวกนี้คำตอบก็คือกระเทียมครับเพราะในกระเทียมเนี่ยมีส่วนผสมของแป้งที่สามารถเปลี่ยนให้เป็นน้ำตาลหรือว่าเป็นพลังงานของแบคทีเรียได้นี่คือเสบียงลับครับที่ทำให้ LAB แบคทีเรียดีของเรามีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องง้อข้าวสวยครั้นเมื่อเวลาผ่านไปครับกราฟความเป็นกรดจะพุ่งขึ้นก็คือค่า pH จะลดต่ำลงนั่นเองเรื่องเดียวกันก็จะเกิดความเปรี้ยวตามธรรมชาตินี่แหละคือกุญแจดอกสุดท้ายที่ล็อกประตูปิดตายไม่ให้แบคทีเรียที่ไม่ดีได้มีชีวิตรอดครับเพราะว่าพวกเนี้ยไม่ชอบกรดกลายเป็นชัยชนะรสเปรี้ยวของจุลินทรีย์ฝ่ายดีครับภายใต้การกำกับดูแลของวิทยาศาสตร์ และก็ภูมิปัญญาควบคู่กันไปนั่นเองโซนนี้คือโซนภูเขียวครับเราไปดูแหล่งขายหม่ำจำนวนมากที่อยู่ตรงแยกช่องสามหมอกันถัดไปไม่ไกลครับขับรถไปประมาณแบบแค่ครึ่งชั่วโมงถึงแล้วแยกสามหมอโอ้ตรงนี้มีหม่ำขายมากมายหลายเจ้ารวมตัวกันอยู่ครับตลอด2ข้างทางนี่ใช้คำแบบสารคดีตลอด2ข้างทางเรียงรายไม่รู้จบจริงๆก็รู้จบแหละความหลากหลายมันอยู่ตรงนี้บางร้านใส่ข้าวคั่วบางร้านใส่ข้าวเหนียวบางร้านเน้นตับเครื่องในอย่างอื่นมีม้ามเข้ามาอีกแต่ละสูตรแตกต่างกันไปตามรสมือของแต่ละบ้านแต่ละตระกูลครับเฮ้ยตรงนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยคือไม่จำเป็นต้องเหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องตีกรอบให้ของดองที่คุณชื่นชอบเนี่ยภาพรวมของหม่ำมันไม่ได้หายไปอยู่แล้วครับแต่ความภาคภูมิใจในปัจเจกที่เกิดขึ้นนี่แหละความเจริญทางรสชาติอยากให้เปิดใจคนที่ยังไม่รู้จักนะว่าหม่ำคืออะไรส่วนผสมของมันนี่คืออย่างดีเลยแต่ถ้าบางที่เขาอาจจะไปเจอซื้อตามข้างถนนบางที่ตามตลาดนัดที่มีจากเนื้อจะใส่เอ็นใส่อะไรคือใส่บางคนจะขยัดตรงนี้คือบอกว่าไปซื้อมาจากที่อื่นโอ้โหเค็มแล้วหั่นออกมามีแต่เอ็นอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากให้มาลองชิมดูอยากให้เปิดใจดูว่าเป็นยังไงเพราะชิมแล้วจะติดใจว่าเป็นยังไงนะครับ สิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งครับคือหม่ำทุกชิ้นล้วนเป็นเหมือนบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่กินได้มันคือเครื่องยืนยันว่ามนุษย์เราเรียนรู้ที่จะอยู่รอดและสร้างสรรค์จากความอร่อยภายใต้ข้อจำกัดได้อย่างงดงามเสมอครับขอบคุณแม่คำตันครับแล้วก็ขอบคุณแม่ค้าทุกคนเลยที่ทำหม่ำรักษาหม่ำเอาไว้ให้เราได้กินได้ซื้อหากันจนเป็นเรื่องราวให้มาถ่ายทอดส่งต่อในวันนี้ครับและขอบคุณคนดูทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับพวกเราในแดนกินดองสวัสดีครับ